อนนี้เราก็มาถึงที่นิงซาซานเรียบร้อยแล้วอากาศก็อุ่นขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่ามีแดดตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3:30ก็ตามที่ไกด์ที่เมื่อกี้ที่ไกด์โบเกาเขาแนะนำว่าถ้ามาที่เนี่ยมันเป็น outdoor ก็มาสายๆหน่อยก็ได้จะได้ไม่ต้องเย็นจนเกินไปเราก็เลยมาเอาสักบ่าย3:30เลยก็ตอนนี้ยังอยู่ที่แถวนี้อยู่ตรงหน้าประตูนะคะก็จริงๆแล้วเท่าที่เช็คในเว็บไซต์เนี่ยก็คือวินเทอร์เนี่ยก็ค่าเข้าเนี่ยฟรีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องไปเช็คก่อนว่าฟรีจริงไหมแล้วก็ใช้แค่พาสปอร์ตสแกนเข้าหรือเปล่าหรือไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูนะคะว่ามิงซาซานเนี่ยสวยแค่ไหนนะคะในบริเวณที่ Ticketing Office จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือในการช่วยใช้แอป WeChat ในการซื้อตั๋วนะคะแต่ในฤดูหนาวที่เราไปนั้นเป็นช่วงที่ค่าตั๋วฟรีค่ะเรามาทำความรู้จักกับภูเขาหมิงซาซานและทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวกันดีกว่าค่ะอุทยานธรรมชาติภูเขาหมิงซาและทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวตั้งอยู่ที่ชานเมืองทางใต้ของเมืองตุนหวงห่างจากใจกลางเมืองประมาณ6กิโลเมตรและห่างจากถ้ำโมกาว12กิโลเมตรสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ได้รับความนิยมในเมืองตุนหวงเพื่อสำรวจทัศนียภาพของทะเลทรายอันน่าทึ่งและมีกิจกรรมบนเนินทรายอยู่หลายอย่างก็ตอนนี้เข้ามาที่ด้านในแล้วนะคะสรุปว่าก็คือตั๋วฟรีนะคะแต่ว่าต้องลงทะเบียนผ่านทาง WeChat ก่อนแล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จก็ไปที่เคาน์เตอร์ให้เขาปริ้นตั๋วออกมามี QR code ตั๋วฟรีเฉพาะช่วงวินเทอร์ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเห็นเขาบอกว่าเขาฟรีมา3เดือนแล้วนะคะก็ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นหลังจากนั้นมีนาก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนเดิมก็มันจะเป็นเหมือนกับว่า educational winter season อะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยฟรีนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูภูเขาทะเลทรายภูเขาหมิงซาในตุนหวงหรืออีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาทรายสะท้อนเสียงเป็นเทือกเขาทรายที่ทอดยาวจากหน้าผาซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำโมเกาไปจนถึงเขื่อนตั้งเหอทางทิศตะวันตกที่มีความยาวประมาณ40กิโลเมตรกว้าง20กิโลเมตรสูงโดยเฉลี่ย100เมตรจากระดับความสูงอยู่ที่ 1,650 เมตรภูเขาหมิงซาประกอบด้วยทรายใสขนาดเล็กที่มี5สีได้แก่สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาวและสีดำทอดยาวขึ้นและลงด้วยรูปทรงที่แตกต่างกันเนินทรายบางลูกตั้งตระหง่านเหมือนพีระมิดบางลูกตั้งตระหง่านเหมือนเกล็ดปลาบางลูกก็พริ้วไหวเหมือนงูเลยค่ะเย่นั่งอูดอีกแล้วนี่ก็นั่งอูด100หยวนประมาณ500 บาทต่อคนนั่งอูดประมาณ4กิโลตอนนี้เขาก็มาหยุดให้ถ่ายรูปก่อนแต่ว่าที่ถ่ายรูปของเขาก็คือว่าเขาถ่ายให้ใช่ไหมแต่เขาเก็บเงินด้วยค่าถ่ายรูป20หยวนทีนี้เราคิดว่าเราถ่ายเองก็ได้ ไม่ได้ขี้เหนียวแต่คิดว่าถ่ายรูปแค่นี้เราถ่ายเองได้นี่ลักษณะเด่นที่สุดของภูเขาหมิงซาคือทรายจะสะท้อนกล้องที่นี่เมื่อมีลมแรงพัดเราจะได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงคำรามของทรายที่เคลื่อนไหวเมื่อลมพัดเบาๆทรายจะสะท้อนเสียงเหมือนเสียงดนตรีออร์เคสตราอันไพเราะนี่คือที่มาของชื่อภูเขาหมิงซาหรือภูเขาทรายสะท้อนเสียงค่ะก็หลังจากที่เราขี่อุดไปเมื่อกี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะตามทางประมาณ400กว่าเมตรเดี๋ยวจะไปตรงที่มีเขาเรียกว่าโอเอซิสนะคะอันนี้ก็คืออุณหภูมิน่าจะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ติดลบแน่แหละเพราะว่าเย็นแล้วก็มีลมด้วยเมื่อกี้ตอนขี่อุดเนี่ยลมแรงมากตรงแถวทะเลทรายคือแบบโอ้โหหน้าชาไปหมดเลยโอเค
เดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะแล้วเนินทรายจะสะท้อนเสียงได้อย่างไรจริงๆแล้วการสะท้อนเสียงของทรายเป็นปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในทะเลทรายหรือเนินทรายบางแห่งเนื่องด้วยสภาพอากาศและภูมิศาสตร์ที่พิเศษอนุภาคของทรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสควอตจะสั่นสะเทือนเคลื่อนที่ขึ้นลงและหมุนตามกระแสลมที่เกิดจากลมการเคลื่อนตัวทั้งหมดนี้รวมกันสร้างโพรงจำนวนมากเป็นเดียโบโลลมพัดผ่านโพรงและถูกับทรายจนในที่สุดก็จะเกิดเสียงสะท้อนขึ้นมาค่ะทรมานตัวเองทุกเมืองเลยอันนี้กำลังเดินขึ้นเนินภูเขาทรายเพื่อจะไปชมวิวข้างบนตอนนี้ก็เดินมาถึงที่วัดที่อยู่ในโอเอซิสแล้วสำหรับทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวภาษาจีนเรียกว่าเย่เหยียนเฉินชื่อเสียงจากรูปร่างของพระจันทร์เสี้ยวตั้งอยู่ในโอเอซิสที่ล้อมรอบด้วยเนินทรายของภูเขาหนิงชาทะเลสาบมีความยาวเกือบ100 เมตรจากทิศใต้ไปทิศเหนือความกว้างสูงสุดคือ25 เมตรและความลึกสูงสุดอยู่ที่5 เมตรทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวเป็นที่รู้จักกันในชื่อ First Spring in the Desert เนื่องจากไม่เคยแห้งเขือดตั้งแต่ต้นกำเนิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นและในสมัยราชวงศ์ถังเคยมีกลุ่มอาคารและหอคอยขนาดใหญ่ริมทะเลสาบมากมายแต่หลายแห่งก็ถูกทำลายไปในปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถชมสถาปัตยกรรมสไตล์ถังได้หลายแห่งทำให้บรรยากาศทิวทัศน์ของทะเลสาบดูอลังการมากขึ้นเลยค่ะบันทึกทางตะวันตกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวคือหนังสือ The Gobi Desert ที่เขียนโดย Mildred Cable และ Francesca French ขณะเดินทางในเขตตุนหวงพวกเขาได้ไปเยี่ยมชมทะเลสาบรูปพระจันทร์เสี้ยวและบันทึกไว้ในบัตรการเดินทางของพวกเขาว่าเราเห็นเนินทรายสูงชันเป็นชั้นๆรอบๆตัวเราทำให้การเดินทางของเราดูไร้จุดหมายแต่เมื่อเราได้ใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปีนข้ามสันเขาสุดท้ายและมองลงไปในสิ่งที่อยู่ไกลออกไปเราก็ได้เห็นทะเลสาบเบื้องล่างและความงดงามของทะเลสาบนั้นช่างน่าหลงไหลเสียจริงๆโอเคกำลังจะเดินออกจากที่ตรง Crescent Spring แล้วนะคะก็สำรวจเรียบร้อยเราจะเดินออกไปที่ทางประตูเข้าแล้วก็เดี๋ยวเรียกแท็กซี่กลับไปโรงแรมคืนนี้ก็อาจจะไปเดินที่ชาโจไนท์มาร์เก็ตยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรแต่ว่าร้านเมื่อวานมีเนื้ออูฐก็น่าจะลองดูเพราะเมื่อวานลองกินเนื้อแพะเนื้อแกะอร่อยมากเดี๋ยวลงรูปให้ดูโอเคเดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาเจอกันใหม่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทะเลสาบจะไม่ถูกทรายที่เคลื่อนตัวปกคลุมได้อย่างไรเนื่องจากภูเขาทางด้านใต้และเหนือของทะเลสาบนั้น
สูงกว่าภูเขาทางด้านทิศตะวันออกและตะวันตกมาก ลมพัดจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก หรือจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก จะพัดเอาทรายที่ตกลงมาขึ้นไปที่ด้านหลังของภูเขาทรายจึงไม่สามารถขึ้นตัวไปที่ทะเลสาบได้นั่นเองค่ะตอนนี้เราก็มาที่ตุนหวงในมาร์เก็ตแล้ว ค่อนข้างเงียบอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงวินเทอร์แหละที่ร้านบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดแต่ว่าก็มีเปิดเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราดูวิวนะในเย็นวันนั้นเราก็เดินเล่นแล้วก็ซื้อของที่ระลึกนิดหน่อยร้านค้าเปิดไม่มากเพราะเนื่องจากว่าเป็นฤดูหนาวนักท่องเที่ยวมีจำนวนน้อยร้านค้าเลยไม่ค่อยจะเปิดกันจากนั้นเนี่ยพอเราเดินดูร้านค้าซื้อของที่ระลึกกันเสร็จแล้วเราก็ไปทานมื้อเย็นกันแล้วก็กลับโรงแรมไปพักผ่อนค่ะเช้าวันถัดมาเราก็มีเวลาว่างก่อนที่จะไปสนามบินในช่วงตอนบ่ายเราก็ไปชิลๆอยู่ในตัวเมืองของตุนหวงก่อนที่จะเดินทางออกจากตัวเมืองกันค่ะหลังจากที่เราก็เดินเที่ยวในเมืองตุนหวงแล้วนะคะที่ท่องเที่ยวดังๆที่มาแล้วก็ต้องไปตอนนี้นะคะเย็นนี้ก็เดี๋ยวเราบินไปที่เมืองเทอปันนะคะหรือถูหลูฟันเพราะว่าเราเลือกวิธีบินไปเพราะว่าตั๋วรถไฟเนี่ยเต็มก็พยายามจองล่วงหน้าแล้วก็เต็มนะคะก็เลยนั่งเครื่องบินไปซะเพราะว่าถ้านั่งรถไฟเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณจำไม่ได้แล้วนะน่าจะประมาณ 4-6 ชั่วโมงแต่ถ้านั่งเครื่องแค่ชั่วโมงเดียวเราก็คิดว่าโอเคเราก็จ่ายมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็ขึ้นเครื่องมันก็สบายกับเราด้วยโอเคก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ถ้าบินไปถึงที่ถูหลูฟันแล้วก็ดึกแล้วประมาณทุ่มนึงก็คิดว่าคงจะไม่ได้ไปไหนทำอะไรเพราะว่าอากาศมันก็เย็นเนาะก็คงเข้าโรงแรมแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยหารถไปเที่ยวกันนะคะตามที่เราตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่เมืองถูหลูฟันกันก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสนามบินที่ตุนหวงนะคะตอนนี้ก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นเทอร์มินอล 3เราก็ไม่รู้ว่าเทอร์มินอล 1เทอร์มินอล 2เป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เราอยู่เทอร์มินอล 3ก็เล็กๆนะคะเป็นเมืองเล็กๆสนามบินก็เล็กๆโอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านช้อปปิ้งนะคะของสนามบินมีชั้น2ด้วยชั้น2แล้วก็ไม่แน่ใจว่าไปไหนแต่ว่าของเราเนี่ยเช็คอินอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างหน้าแต่ตอนนี้ของเรามันยังไม่เปิดเพราะว่าไฟล์เราตอน 5:30 นแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูเข้าก็ตกแต่งตามสไตล์ของตุนหวงนะคะตุนหวงนี่เป็นเมืองที่แบบเหมือนเทพธิดาเต้นระบำร้องรำทำเพลงนะคะเขาก็จะมีตกแต่งแบบนี้สวยๆเป็นสนามบินเล็กๆค่ะนี่ก็คือเมืองเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องนางฟ้าเต้นระบำดนตรีต่างๆนะคะแต่เราไม่ได้ไปดูโชว์ค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็นตอนนี้ก็เป็นหวัดเรียบร้อยไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่ถูหลูฟันหรือเทอปันนะคะ
จากตุ้นหวงบินไปที่ถูหลูฟัน เราบินด้วยสายการบินเฉินตูแอร์ไลน์ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมง 25 นาทีบนเครื่องก็จะมีเสิร์ฟขนมแล้วก็น้ำดื่มนะคะ แล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นวิวภูเขา แล้วก็หิมะที่ปกคลุมเต็มไปหมดเลย เป็นวิวที่ Amazing มากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินที่ถูหลูฟันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อยู่บนแท็กซี่แล้ว แต่รู้ไหมว่าแท็กซี่ที่เราขึ้นอ่ะ คนขับรถอ่ะให้เราแชร์รถกับคนอื่นด้วยอีก2 คน ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่า on the way ไปเส้นทางเดียวกัน แต่เขาลงที่สถานีรถไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วเราแหละไปเข้าในเมืองไงแต่คือมันไม่ถูกต้องไงว่าเราจ่ายค่าแท็กซี่ใช่ไหมเราก็จ่ายของเราไม่ได้จ่ายให้เขาแต่ว่าเขาอ่ะเก็บค่ารถอ่ะสองคนอ่ะแต่เราต้องมานั่งเบียดกันนะอย่างนี้มันแปลกๆแล้วที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้มิเตอร์นะตอนเนี้ยเขาไม่ได้ใช้มิเตอร์นะเขาบอกเราว่าค่ารถเราอ่ะอยู่ที่30 หยวนแล้วรถที่เนี่ยก็สภาพเก่าเป็นรถที่ยังเป็นแบบรถใช้น้ำมันรุ่นเก่าเดี๋ยวให้ดูสภาพด้านหน้านะมีกรงเหล็กด้วยเนี่ยแล้วเราแชร์รถกับมีน้องผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างคนขับด้วยไม่ค่อยไหวเลยต้องมานั่งเบียดกับคนอื่นทั้งที่เราก็จ่ายตังค์ไหนๆเราก็มาถึงแล้วเนาะก็ตามนั้นค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่โรงแรมต่อแล้วกัน อันนี้ก็มาถึงที่โรงแรมที่ถูหลูฟันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะ เราจองห้องแบบ2 เตียง อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ ห้องโรงแรมค่อนข้างใหม่ ก็เมื่อกี้ตอนมาถึงเนี่ย มันเปิดผ้าม่านให้เราอัตโนมัติ อันนี้คือตัวเมืองของถูหลูฟันค่ะ ก็พอมีตึกสูงบ้างไม่เหมือนที่ตุนหวงเนาะตุนหวงไม่มีตึกสูงเลย โอเค